สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูคีโตค่ะโดยเบสหลักของวันนี้นะคะก็จะมีน้ำมันมะพร้าวค่ะแล้วก็กะทินะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็จะตวงกาแฟนะคะวันนี้เราจะทำเป็นกาแฟดริปนะคะมันก็จะได้ดื่มง่ายๆนะคะกาแฟดริปเราจะดริปกาแฟเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาผสมกับเบสต่างๆนะคะเดี๋ยวเราขอไปบดกาแฟแป๊บนึงนะก็นี่นะคะวิธีทำเราก็จะล้างกระดาษกรองแบบนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเป็นดิปแบ็กก็ใช้เป็นดิปแบ็กได้เลยนะดิปแบ็กก็คือมันจะเป็นเนี้ยแบบเนี้ยที่เราสามารถฉีกซองแล้วก็เติมน้ำร้อนได้เลยอ่ะอันเนี้ยก็จะสะดวกแต่ถ้าไม่มีก็ทำแบบสำลีก็ได้นะถ้ามีตัวดิปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวขอเอาน้ำไปทิ้งก่อนนะคะเราจะชงไว้ดื่มเยอะนะคะเราก็เลยจะใส่กับตัว2คัพเนี่ยเป็น38 กรัมแล้วก็อันเนี้ย20 กรัมนะคะเติมน้ำร้อนนะคะรอบแรก80 ml นะคะส่วนทางด้านนี้100 ml นะคะเพราะว่าเราใส่ผงกาแฟไป38 กรัมเนาะเราจะต้องเพิ่มน้ำนะคะแล้วก็80อีกนะคะ
เมื่อเราทำกาแฟได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาตวงตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าว15 ml นะคะนี่นะคะเราก็ตวงกะทิในแก้วนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นน้ำมันมะพร้าวจากก็จะมีไขมันน้ำมะพร้าวขึ้นมานะคะเมนูหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูร้อนก็คือเมนูที่ใส่กะทินะคะสำหรับท่านที่ชอบแบบร้อนๆนะคะก็จะใส่กะทิตัวนี้นะคะอัมพาวาอันนี้สำลีก็จะใส่ปริมาณเท่ากันเลยนะคะ15 mlเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะเราก็ตวงกะทิในแก้วนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นน้ำมันมะพร้าวจากในแก้วนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทน้ำกาแฟที่เราสกัดเมื่อกี้นะคะใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่เป็นกะทิเนี่ยจะแอบเป็นคล้ายๆกับกาแฟลาเต้นะคะดูสีสวยใช้ได้เลยนะเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ2เมนูเดี๋ยวอีกเมนูเย็นเรามาทำกันเลยค่ะสำหรับเมนูเย็นนะคะก็คือจะเป็นลาเต้น้ำกะทิเย็นเนาะสำลีจะใช้น้ำกาแฟนะคะประมาณ150 ml แล้วก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อที่จะให้มันกาแฟมันคลายความร้อนก่อนนิดนึงนะคะก็คนๆแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเทใส่ในแก้วที่เราจะเสิร์ฟนะคะก็คือแก้วนี้เองเพิ่มกาแฟอีกหน่อยได้แล้วจากนั้นนะคะก็ราดด้วยน้ำกะทิเลยค่ะก็จะได้แล้วนะคะเมนูลาเต้น้ำกะทิอร่อยนะเนี่ยและอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟดำนั่นเองค่ะกาแฟดำเย็นสำลีจะใช้กาแฟ200 ml นะคะเมื่อกี้ใส่น้ำแข็งไปนะคะเพื่อที่จะให้มันเย็นๆชื่นใจนะคะก็คือมาจากกาแฟที่เราดิฟกันเมื่อกี้นั่นเองนะคะน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วค่ะก็จะใช้แก้ว12 ออนนะคะแล้วก็ ทำให้น้องเย็นตัวลงนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเทใส่แก้วเสิร์ฟนี่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะเป็นกาแฟสำหรับเผาคีโต 4 เมนูกาแฟค่ะ4 เมนูกาแฟของชาวคีโตนะคะนี่เลยค่ะมีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นเลยนะคะเรามาลองชิมเมนูคีโตกันดีกว่าค่ะสำลีจะเริ่มที่อันนี้เลยดีกว่าจริงๆเคยทำไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะแล้วก็ลองชิมส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่ามันมาลองอีกทีในอีกปีหนึ่งนะคะจะมีความหอมน้ำมันมะพร้าวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ
มันก็มีความหวานด้วยอะรู้สึกว่ามันหวานอะหวานโดยธรรมชาติอะนะอร่อยดีปากมันๆแต่สีสวยนะมันเป็นเหมือนแบบ สีของน้ำมันมะพร้าวอันนี้จะเป็นลาเต้กะทิตัวที่เป็นของแบบร้อนนะคะอร่อยนะมันกะทิ แล้วก็แบบโล่งคออ่ะด้วยความที่มันเป็นเมนูร้อนไงอันนี้นะคะลาเต้กะทิอันนี้จะบางๆดื่มง่ายนัวกะทินวลๆแต่เบาบางมากดื่มง่าย ส่วนอันนี้ก็เป็นกาแฟดำปกติค่ะอร่อยแบบปกติ ก็เป็นกาแฟดำมันก็เหมือนกาแฟดำนั่นแหละสรุปแล้วเราชอบแบบร้อนมากที่สุดนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับชาวคีโตที่อยากจะหาเมนูกาแฟดื่มนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า